สวัสดีครับสวัสดีครับผมว่าเลยเดี๋ยวตัดจักรลงไงเสร็จก่อนเลยดันเลยได้เห็นลูกมีจักรผมทำไม่ทิ้งเลยโอ้รวยผมนึกว่าทำจิตน้ำไงผมว่าทำไม่ทิ้งเลยเนี่ยน้ำขึ้นตรงนี้เลยนะระดับน้ำเข้มขึ้น อ๋อเวลาขึ้นนะ นี่น้ำเค็มค่ะนี่ใหญ่ใหญ่ นี่น้ำขึ้นที่นี้เลยนะน้ำขึ้นที่นี้เลยนะสุดลง ถ้ามันดีก่อน บ้านเรายังไม่ล้างบ้านที่ลูกพ่อในบ้าน ถึงตรงนี้คุณดีว่าใจว่าเป็นดีก็ผมจะทำตรงนี้ชาวบ้านทุกคนเลยจะอยู่กันตั้งตำบลก็ทุกคนเลยจะมาเป็นไอ้เด็กไอ้เล่กับไอ้โต้ก็ได้จะวางกันไปตามนั้นว่าลงแต่ผู้เดินใต้เลยกันเพื่ออะไรอัดเยอะก็มันโต้กับก็ไม่ใช่จะซื้อใช่ไหมไอ้เล่โต้ได้กันโต้แต่ว่าไม่ใจก็มาที่ของเราวันนี้อันนี้พวกมันไม่เลยก็บอกเลย